ยายไม่นอนหรอกหงุดหงิดหงุดหงิดเอ้าสบายใจหรือยังพอใจไหมเนี่ยกูนอนให้มึงแล้วเนี่ยมึงพอใจไหมตอนนี้กูลำบากเลยใครก็บอกนอนแล้วสบายทำไมกูลำบากเลยยังไงกูทำงานยังไงเอ้ากูต้องทำงานยังไงเนี่ยลำบากกูเลยแหละตามใจมึงแต่กูลำบากอะเอาง่ายๆนะมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของกูกูจะต้องมาเจอลูกเจอหลานแบบพวกมึงเนี่ยฮึเนี่ยชีวิตกูมันไม่ได้ง่ายเลยนะไอ้หนูมันไม่ง่ายเลยนะการที่จะเป็นกูเนี่ยไอ้หนูและลูกหลานพูดอะไรก็ต้องตามใจไปหมดนะยังไม่ลุกอีกกำลังเข้าที่เลยเมื่อกี้กำลังเข้ามือเลยนะนั่นปกตินั่งทำเมื่อกี้นอนทำเริ่มเข้ามือแล้วนะเริ่มชำนาญการแล้วนะให้กูลุกอีกให้กูนั่งอีก